น
อนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเงียบเลยครับเพราะว่าไม่มีคนมาท่องเที่ยวเลยครับ